ค่ะเพื่อนๆตอนนี้ก็จะมาเก็บสาลายให้ดูนะคะนี่คือการเก็บสาลายนะคะเยอะมากมายค่ะอันนี้ก็คือชนิดสาลายที่ว่าเพิ่นขายกันอยู่ตลาดนะคะที่ว่าเป็นวงกลมเป็นแผ่นๆนะคะแต่ว่าอันนี้จะอร่อยกว่าเพราะว่าสดกว่าค่ะเห็ดแกงจืดเนี่ยอร่อยมากเลยค่ะใส่ถุงมีความสุขมากอาหารของสีโอเคค่ะไปแล้วค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ